ลิงวิทยาคมกับการแสดงนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ชุดเจ็ตซอนเมืองรุ่งเรืองอารยธรรมเชิญรับชมได้เลยครับ一艘帆船从中国大陆出发，航行至南，是在创造一段美好的友谊，更连接了美国之间的关系。จากพื้นที่แผ่นดินใหญ่ลมสันเทามาหยุดยั้งใต้หุ้มพื้นแผ่นดินล้านนาเชื่อมสายสัมพันธ์แห่งมิตรภาพอันงดงามก่อเกิดวิถีวิวัฒน์แห่งวัฒนธรรมสองแผ่นดินเจ็ตซอนเมืองรุ่งเรืองอารยธรรม